เจ้าหน้าที่ช่วยกันลำเลียงนักท่องเที่ยว 24 คนขึ้นฝั่งหลังจากเรือประมงของชาวบ้านช่วยเหลือขึ้นมาได้ จากอุบัติเหตุเรือยอชต์ล่มบริเวณใกล้ถึงสะพานท่าเทียบเรือแหลมศอกตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดห่างจากฝั่งประมาณ 3 กิโลเมตรเหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับจากการสอบถามเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและกลับจากการเที่ยวเกาะหมากระหว่างที่เรือแล่นกลับเกิดพายุค่อนข้างแรงจากนั้นก็ซัดเข้ามาบริเวณท้ายเรือทำให้น้ำเข้าลำเรือก่อนจะจมลงแต่ว่าทุกคนใส่เสื้อชูชีพจึงลอยคออยู่ได้จนกระทั่งมีคนมาช่วยมันเกิดเหตุอะไรขึ้นตอนพายุครับพายุตอนนั้นพายุแรงมากไหมแรงมากพัดเข้าตรงส่วนไหนท้ายเรือแล้วเหมือนกับเรือมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างทำให้เรือจมลงไม่ใช่เรือรั่วใช่ไหมครับไม่ปวดขา ไม่ใช่แต่น้ำเข้าเรือใช่เป็นอุบัติเหตุมากกว่าเขามีอุปกรณ์ให้เราพร้อมไหมพวกชูชีพพวกอะไรพร้อมนะมีพร้อมใช่ไหมลอยคอเนี่ยเราลอยใส่ชูชีพใช่ไหมใช่ครับใช่รออยู่นานไหมก่อนที่2 ชั่วโมงกว่าที่เรือจะไปช่วยนี่นะ2 ชั่วโมงแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างอ่อนเพลียมีบาดแผลมีอะไรยังไงก็ทุกคนก็ให้กำลังใจกันนะว่าอย่าออกแรงให้ลอยคอไว้แค่นี้ขอบคุมกันอยู่ใช่ครับดูเป็นไงบ้างแล้วคนขับดีที่แล้วคนขับเรือไปไหนไม่เห็นครับมันช่วงนั้นมันชุลมุนมากก็พอนั้นก็จะนัดกันพี่ๆน้องๆว่าเกาะกลุ่มแค่นี้แหละครับย้อนกลับไปเมื่อช่วงค่ำนะครับสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 ว่าเกิดเหตุเรือล่มขอความช่วยเหลือเป็นเรือยอชต์รับนักท่องเที่ยวมาจากเกาะหมากเบื้องต้นทราบว่าเป็นเรือของเจ้าของรีสอร์ทไม่ทราบชื่อบนเกาะกงของประเทศกัมพูชารับนักท่องเที่ยวมา 20 คนขณะเรือแล่นมาถึงสะพานท่าเทียบเรือแหลมศอกตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดห่างจากฝั่งประมาณ 3 กิโลเมตรเกิดน้ำไหลเข้าบริเวณท้ายเรือโดยไม่ทราบสาเหตุก่อนที่เรือจะค่อยๆจมหายไปซึ่งระหว่างเกิดเหตุมีคนบนเรือพยายามโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าติดต่อได้เพียงหมายเลข 191 ก่อนจะขาดการติดต่อไปซึ่งหลังเกิดเหตุได้แจ้งขอความช่วยเหลือไปยังศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลทัพเรือภาค 1 เกาะช้างและกองบังคับการตำรวจน้ำอำเภอแหลมงอบให้นำเรือออกช่วยเหลือครับ